สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ทุกคนนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในรายวิชาสุขศึกษานะครับหน่วยการเรียนรู้ที่4ครับพฤติกรรมทางเพศนะครับชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องมารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับตัวชี้วัดครับพ2.1ป2/3ครับระบุพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยนะครับครับมารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับเนื่องจากการดำรงชีวิตในสังคมเรานะครับต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นการแสดงมารยาทที่เหมาะสมกับกาลเทศะจะทำให้เรานะครับสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นเนี่ยได้อย่างมีความสุขนะมารยาททางสังคมนะครับที่เราจะเรียนกันในชั่วโมงนี้นะครับแบ่งออกเป็น3อย่างครับ3ประเภทครับ1ครับมารยาททางการพูดนะครับ2ครับกิริยาท่าทางนะครับและสุดท้ายครับ3ครับการเล่นนะครับเรามาดูอันแรกกันเลยนะครับมารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับกาลเทศะข้อที่อย่างแรกก็คือการพูดนะครับเขาบอกทุกคนควรแสดงมารยาทในการพูดดังนี้ 1. กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเมื่อพบเจอหรือทักทายกัน 2. ใช้คำพูดหรือน้ำเสียงที่เหมาะสมอาจพูดให้หนักแน่นพูดให้ไพเราะอ่อนหวานแล้วแต่ตามสถานการณ์นะครับ 3. ครับใช้คำพูดมีคำลงท้ายที่สุภาพทุกครั้งไม่พูดคำหยาบคายหรือก้าวร้าวแล้วก็ไม่พูดเสียงดังหรือไม่พูดแทรกด้วยนะครับแล้วก็รับฟังนะขณะที่ผู้อื่นเขากำลังพูดนะครับข้อที่4ครับกล่าวคำว่าขอบใจนะครับกับผู้ที่มีอายุน้อยกว่านะหรือขอบคุณนะครับกับผู้ที่มีอายุเท่ากันหรือมากกว่าเมื่อนะครับเมื่อผู้อื่นเขาชมเชยหรือเขาให้ความช่วยเหลือเราหรือแม้กระทั่งมอบสิ่งของนะครับมอบสิ่งของให้เรานะครับข้อที่5ครับกล่าวคำว่าขอโทษเมื่อทำผิดต่อผู้อื่นหรือทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายนะครับแม้เราจะไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะต่อไปครับมารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับอย่างที่2นะครับจะเป็นกริยาท่าทางนะเขาบอกทุกคนควรแสดงกริยาท่าทางดังนี้ 1. ครับยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ 2. รู้จักควบคุมอารมณ์ตนเองนะครับเมื่อเราโกรธแล้วก็ไม่ใช้กำลังและก็ความรุนแรงนะครับ 3. ครับสุภาพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่สำรวมกิริยาไม่แสดงกิริยาก้าวร้าวต่อผู้อื่นนะ4ครับไม่เรียนแบบพฤติกรรมและไม่ล้อเลียนพฤติกรรมของผู้อื่นนะครับเป็นสิ่งไม่ดีนะครับการเรียนแบบพฤติกรรมของคนอื่นนะครับแล้วก็ไปล้อเลียนคนอื่นนะครับไม่ควรทำนะครับหัวข้อสุดท้ายครับมารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับกาลเทศะอันนี้จะเป็นการเล่นนะครับการเล่นนะครับทุกคนควรเล่นให้เหมาะสมดังนี้นะ1การเล่นด้วยกันนะครับไม่ควรแกล้งกันอันนี้เห็นบ่อยนะครับนักเรียนชอบแกล้งกันนะครับไม่ควรเลยนะแล้วก็ไม่ล้อเลียนกันหรือใช้กำลังรุนแรงนะครับให้เพื่อนเขาอับอายหรือได้รับบาดเจ็บนะนักเรียนคิดสภาพนะครับหรือคิดถึงหลักความเป็นจริงมีใครไหมครับที่ชอบให้คนอื่นมาแกล้งเรามีไหมหรือมีใครไหมที่อยากบาดเจ็บอยากเจ็บตัวจากคนอื่นทำไม่มีนะครับฉะนั้นแล้วนะครับให้เราเล่นแบบระมัดระวังไม่แกล้งกันนะแล้วก็ไม่ล้อเลียนกันนะครับ2ครับเขาบอกระมัดระวังอันตรายจากการเล่นโลดโผนทราบไหมโลดโผนคืออะไรหรือเล่นคึกขนองเช่นปีนป่ายต้นไม้วัยเรานี่ชอบนักนะครับปีนป่ายต้นไม้นะกระโดดจากที่สูงนะครับอันนี้ไม่ควรทำเลยกระโดดลงมาแข้งขาหักได้รับบาดเจ็บอันตรายนะครับอันตรายไม่ควรทำนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรมารยาททางสังคมนะครับที่เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับก็มีการพูดนะครับมีการกริยาท่าทางแล้วก็การเล่นนะครับนักเรียนนะครับหลังจากเรียนจบแล้วนะครับนักเรียนสามารถทบทวนความรู้นะครับได้ในหนังสือเรียนนะครับวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับหน้า41ครับหน้า41จนถึงหน้า43นะครับวิชาสุขศึกษานะครับหน้า41ถึงหน้า43นะหรือถ้าใครมีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถ
ทักมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูได้นะครับหลังจากเรียนจบแล้วนะนักเรียนอย่าลืมทำงานส่งครูนะครับเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะสำหรับชั่วโมงนี้นะครับก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ